ภาพบรรยากาศทะเลหมอกนะครับผมพี่น้องสวยๆนะครับผมบรรยากาศย่ำเศร้าๆนะครับโอ้สวยงามแห่งพี่น้องนี่นะอากาศกำลังดีนะครับผมเอามาฝากพี่น้องครับผมมีเรามันงามเลยสิดอกตัวบ่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับสวยงามแห่งพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าๆครับผมกับวันหยุดพักผ่อนนะครับวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะกะโอ้ปลากระบอนเนาะบรรยากาศทุ่งให้ทุ่งหน้านะครับทะเลหมอกยามเศร้าๆพี่น้องโอเคครับผมเนาะประมาณนี้เนาะเอามาฝากกันว่ามันสวยๆนะครับผมติดตามดูครับ